จ้าวันนี้ก็ใกล้วันแม่แล้วนะคะวันนี้ห้อง2134จะมีเพลงร้องเพื่อมอบให้แม่ๆทุกคนนะคะเดี๋ยวมาฟังกันจ้ะสิ่งใดๆโลกนี้